สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Amazing CEO พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวอันน่าทึ่งของ CEO ผู้สร้างแรงบันดาลใจและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับธุรกิจจากหน้ามือเป็นหลังมือคำถามก็คือพวกเขาทำได้ยังไงถ้าจะมีเคล็ดลับในการบริหารหรือบทเรียนที่สามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้มันคืออะไรบ้างทั้งหมดนี้วันนี้ผมนพพงศ์สะทรจะเล่าให้ฟังครับและในเอพิโซดแรกนี้นะครับผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดำดิ่งถึงเรื่องราวสุดน่าทึ่งของผู้ชายที่ชื่อว่า Jamie Dimon ซึ่งเป็นเรื่องราวสุดดราม่านะครับของการพลิกฟื้นองค์กรที่ชื่อว่า JP Morgan Chase JP Morgan Chase เนี่ยเป็นหนึ่งในธนาคารยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ใครจะรู้ใช่ไหมครับว่าครั้งหนึ่งเคยเกือบพังมาก่อนJP Morgan is right now the biggest bank in the United States, probably in the history of the United States. JP Morgan. JP Morgan. Over the last century, of the notable bank mergers that have taken place, JP Morgan and its predecessors have been involved in almost 1/4. และใช่ครับก่อนที่ Jamie Dimon จะเข้ามารับตำแหน่ง JP Morgan Chase เคยผ่านเรื่องราวการควบรวมกิจการมามากมายพูดง่ายๆก็คือมีการเข้าซื้อกิจการควบรวมกิจการอยู่หลายครั้งจนบริษัทใหญ่ขึ้นแต่แทนที่จะเป็นเรื่องดีครับมันกลับส่งผลร้ายเต็มไปด้วยปัญหาวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างระบบเทคโนโลยีที่ไม่เข้ากันซับซ้อนแล้วก็ยังมีปัญหาหนี้เสียเอกเพียบซึ่งแคนดิเดตที่จะมาเป็น CEO หรือว่าพระเอกขี่ม้าขาวที่จะเข้ามาช่วย JP Morgan Chase เนี่ยหลายๆคนก็จะมองไปถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือ CEO ที่มีชื่อเสียงดีๆที่จะเข้ามาช่วยองค์กรแห่งนี้ได้แต่ Jamie Dimon อยู่ในประเภทที่ตรงกันข้ามกับแคนดิเดตที่มองหาครับเพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเองนะครับ Jamie Dimon เคยเป็นตำแหน่งสูงถึง COO หรือว่า Chief Operating Officer ประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการของแบงก์ยักษ์ใหญ่ครับคนไทยรู้จักนั่นก็คือ Citigroup แต่ถูกไล่ออกมาก่อนซึ่งทำให้คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือวันนั้น JP Morgan Chase เห็นอะไรในตัว Jamie Dimon และ Jamie Dimon ทำภารกิจที่น่าจะยากที่สุดในโลกครั้งนี้สำเร็จได้ยังไงนี่คือสิ่งที่พวกเราจะได้ไปเรียนรู้ในวันนี้ครับสวัสดีครับผมนพพงศ์สะทรวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจเพราะปกติแล้วที่ผมเป็นอาจารย์อยู่ในห้องเรียน MBA เนี่ยผมเสียดายนะครับที่ความรู้ดีๆมันถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนฉะนั้นวันนี้ผมเลยยกห้องเรียนออกมาอยู่บนพอดแคสต์นี้กับวิชาที่ผมชอบที่สุดวิชาหนึ่งนั่นก็คือการถอดบทเรียนจาก CEO ที่ทำภารกิจยากๆจนประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เป็นรายการพอดแคสต์ที่ชื่อว่า The Amazing CEO ในวันนี้นะครับฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนธุรกิจแบบนี้ทุกวันนะครับโอเคเท้าความกันก่อนนะครับ JP Morgan Chase คือหนึ่งในธนาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและหนึ่งในกลยุทธ์การเติบโตของ JP Morgan Chase กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็คือการควบรวมกิจการหรือว่า M&A ทีนี้ในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์ MBA เนี่ยผมขออธิบายคำว่า M&A หรือว่า Merge and Acquisition ให้พวกคุณได้เข้าใจกันก่อนหลายคนอาจจะได้ยินคำนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโอเคก็เป็นการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการของอีกบริษัทหนึ่งยังไงล่ะอันนั้นใช่ครับนั่นคือการกระทำแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังกลยุทธ์ที่ไปควบรวมกิจการเนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การเติบโตของบริษัทระดับใหญ่หลายๆบริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไทยที่ต่างประเทศเนี่ยที่บริษัทจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วตอนบริษัทเล็กๆเนี่ยตัวผู้บริหารแล้วก็พนักงานคือทำทุกอย่างเพื่อให้บริษัทของตัวเองโตถูกไหมทำการตลาดมากขึ้นขายมากขึ้นบริษัทก็โตทีนี้พอโตไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะตันก็คือมันคงโตแหละแต่ว่าโตอีกนิดๆหน่อยๆคำถามก็คือถ้าเรายังอยากจะโตระดับ1เท่า2เท่าต่อปีอยู่เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างลองนึกดูนะครับสมมติเราเป็นธนาคาร JP Morgan แล้วกันเรามีลูกค้าอยู่ปัจจุบันเนี่ย20 ล้านคนโอเคละแต่ละปีเนี่ยโตขึ้นแน่นอนนะแต่ถามว่าอยากจะโตอีก1เท่าก็คือกลายเป็น40 ล้านคนต้องทำยังไงหรอหนึ่งในวิธีการที่จะเติบโตได้เร็วที่สุดนะครับก็คือการไปควบรวมกับกิจการอื่นเช่นเราเป็นธนาคาร Aมีลูกค้าอยู่20 ล้านคนแล้วเราก็มีเงินสดในบริษัทเรามีทุนมากมายแล้วก็มีธนาคารเล็กๆนะครับที่มีลูกค้าอยู่อาจจะอย่างละ5 ล้านคน5 ล้านคน3 ล้านคนแล้วก็7 ล้านคนเนี่ยถ้าเราใหญ่มากพอเราก็สามารถที่จะไปควบรวมเขานะครับแล้วก็ควบรวมเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัทในเครือของเราหรือว่ารวมเป็นบริษัทเดียวกันไปเลยเหมือนอย่างเช่นในประเทศไทยเราก็เห็นอยู่หลายเคสนะครับเช่นธนาคาร UOB ไปควบรวมหรือว่าซื้อกิจการของ Citibank ในประเทศไทยก็ได้ฐานลูกค้า Citibank มาทันทีอันนั้นเป็นกรณีของการซื้อเข้านะครับก็คือซื้อ
เข้ามาแล้วก็ถ่ายโอนทรัพย์สินมาอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวก็คือ Citibank ก็ไม่เห็นแล้วในประเทศไทยกลายเป็น UOB หรือควบรวมกิจการอีกแบบหนึ่งก็คือการรวมกันครับซึ่งเราก็จะเห็นได้จากหลากหลายเคสนะครับเช่นธนาคารก็จะเป็นทหารไทยกับธนชาติรวมกันก็กลายเป็นทหารไทยธนชาติหรือว่า TTB จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นทุกวงการนะครับเช่นบริษัทยา Astra กับ Zeneca ก็ควบรวมกันกลายเป็น AstraZeneca หรือว่าแวดวงของจักษุนะฮะดังนั้นกลับมาพูดเรื่องของ JP Morgan ครับการจะเติบโต 1% 2%เขาทำได้แต่จะเติบโตหลัก 50% 100% ต้องอาศัยการควบรวมกิจการเพื่อความรวดเร็วในการเติบโตฉะนั้น JP Morgan จึงพยายามที่จะควบรวมกิจการเอาแบงก์ต่างๆเอาสถาบันการเงินต่างๆเข้ามาอยู่ภายใต้อัมเบรลล่าหรือว่าร่มของตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งคุณดูคอนเซ็ปต์เหมือนจะดีนะครับแต่ทีนี้ในเวลานี้นะครับรายการของเราเหมือนจำลองห้องเรียน MBA มาไว้ที่นี่ฉะนั้นผมในฐานะอาจารย์ผมจะถามคุณให้คุณได้ลองพิจารณาแล้วก็ลองคิดดูว่าการเติบโตในการควบรวมกิจการเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีทุกอย่างเลยคำถามก็คือแล้วเรื่องไม่ดีหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างถ้าเป็นในห้องเรียน XMBA นะครับผมจะให้นักศึกษาได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยในการถกเรื่องนี้กันแต่วันนี้เราอยู่บนพอดแคสต์ครับคุณลองจินตนาการถึงปัญหาที่จะตามมาดูก็ได้ถ้าคุณอยากใช้เวลาลองคิดดูลองกด pause นะครับหยุดไว้ก่อนแล้วใช้เวลาคิดดูว่าปัญหามันน่าจะเกิดอะไรได้บ้างส่วนถ้าคุณพร้อมฟังเฉลยแล้วนี่คือเฉลยของเรื่องนี้ครับการที่เราเนี่ยควบรวมกิจการบริษัทต่างๆเข้ามาแน่นอนข้อดีก็คือเราได้แบรนด์เข้ามาข้อดีมีอะไรอีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของฐานลูกค้าที่ตามมาเลยถูกไหมครับข้อดียิ่งกว่านั้นเลยที่บริษัทใหญ่ๆนิยมควบรวมกิจการก็คือเราสามารถที่จะตัดต้นทุนซ้ำซ้อนออกได้ยังไงใช่ไหมลองคิดภาพตามนะครับสมมุติผมเป็นธนาคาร A ผมกำลังจะไปควบรวมกับธนาคาร B ที่ขนาดใหญ่เท่ากันเลยนะผมมีลูกค้า20ล้านคนอันนี้ก็มีลูกค้าอีก20ล้านคนเราควบรวมกันมามันจะกลายเป็นลูกค้า40ล้านคนถูกไหมแต่คำถามก็คือตอนเป็นธนาคารแยกกันธนาคาร A กับธนาคาร B นอกจากรายได้แล้วเรามีอะไรนะครับรายจ่ายไง2ธนาคารนี้มี CEO 2 คนเงินเดือนก็เป็นแสนเป็นล้านมีผู้บริหารเป็น10คนต่อบริษัทเงินเดือนก็คงเป็นหลักหลายล้านบาทใช่ไหมครับเรามีจัดซื้อบริษัทนี้ก็มีจัดซื้อทีมนึงบริษัทนี้ก็มีจัดซื้อทีมนึงแต่ก่อนเรามีทรัพย์สินที่เป็นรายจ่ายของเราด้วยนะก็คือเรามีสาขาเช่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งธนาคารนี้ก็มี1สาขาธนาคารนี้ก็มีอีก1สาขาคำถามก็คือถ้าวันนี้เราควบรวมกันแล้วข้อดีคือเราได้ฐานลูกค้ารวมกันแต่เรายังจำเป็นต้องมี CEO 2 คนไหมครับเรายังจำเป็นต้องมีผู้บริหารถึง2ชุดไหมเราจำเป็นต้องมีจัดซื้อ2ชุดหรือเปล่าในห้างเดียวกันเราควรยังต้องมีสาขาถึง2สาขาหรือไม่ในชุมชนหนึ่งเราต้องมี ATM ตั้งถึง2ตู้ติดกันหรือเปล่าคุณจะสังเกตว่าเรื่องพวกนี้มันคือรายจ่ายที่ซ้ำซ้อนหลังจากที่ควบรวมกิจการกันมาแล้วฉะนั้นการควบรวมกิจการไม่ได้แค่ทำให้รายได้หรือว่า top line ก็คือ revenue เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันทำให้ bottom line หรือว่ากำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นคือ margin ดีขึ้นทันทีเพราะเราสามารถที่จะยุบรวมแผนกต่างๆยุบรวมอะไรที่มันซ้ำซ้อนลงมาได้ก็เลยเป็นที่มาที่หลายครั้งเราเห็นการควบรวมกิจการเนี่ยก็มักจะมี consequence ที่ตามมาก็คือมีการ lay off พนักงานออกจำนวนหนึ่งการปิดสาขาลงไปครึ่งนึงแต่ไม่ได้ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของบริษัทนั้นน้อยลงไปแต่อย่างใดอันนี้คือข้อดีนะครับเรามาพูดถึงความเสี่ยงบ้างแน่นอนครับองค์กรขนาดใหญ่ที่ควบรวมกิจการเข้ามาหลายๆอันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง JP Morgan Chase เนี่ยแต่ละบริษัทที่ควบรวมเข้ามาครับมีวัฒนธรรมการทำงานที่ไม่เหมือนกันเลยแทนที่เข้ามาแล้ว1+1จะกลายเป็น2มันกลายเป็น1+1กลายเป็น1.1 ก็คือแค่นิดเดียว 1.1 นี่ยังดีนะครับหลายๆที่1+1รวมกันไปแล้วผลลัพธ์แย่กว่าเดิมอีกนะครับมีหลายเคสนะครับซึ่งเอาไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับเช่นกรณีศึกษาของ VF Company ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรูหลายแบรนด์เช่น The North Face ควบรวมกิจการนะครับซื้อ Supreme ที่เป็นแบรนด์สตรีทแฟชั่นนะเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับคือยอดขายตกลงอย่างมหาศาลสุดท้าย VF Company ต้องขาย Supreme ออกไปให้กับคนอื่นอีกทีนึงในราคาที่ตัวเองขาดทุนเป็นหลักหลายร้อยล้านนะครับคือจ่ายเงินไปอย่างแพงกำไรรายได้ก็ไม่ได้เพิ่มแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ็บตัวหนักจนต้องขายขาดทุนออกไปคือมีแต่เสียกับเสียเมื่อกี้วัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างนะครับระบบเทคโนโลยีที่ไม่เข้ากันสมมุติเราเป็นภาคสินค้าการผลิตนะแต่ก่อนเรามีโกดังมีกระบวนการรับสินค้าของเราแบบหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งที่ควบรวมมามีอีกแบบหนึ่งคำถามคือตอนนี้จะจัดการสินค้าสต็อกคงคลังยังไงครับจะพัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ใช้ได้ทั้ง2อันไหมหรือจะเอาของบริษัทโน้นมาใช้เหมือนกับบริษัทนี้
นี้ไปเหมือนอันนู้นเห็นไหมครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยพวกนี้คือเรื่องที่มันซับซ้อนแต่เมื่อกี้ซับซ้อนแค่คำพูดนะในชีวิตจริงครับถึงแม้เราจะควบรวมกิจการกันมาแล้วแต่ลูกค้าก็ยังใช้บริการอยู่ทุกวันถูกไหมเราไม่สามารถแบบว่าโอเคเดี๋ยวเราจะขอปิดแบงก์ไปทั้งหมด8 เดือนเพื่อที่จะอินทิเกรตระบบให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วลูกค้าทุกคนค่อยมาใช้ใหม่ในชีวิตจริงมันทำไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนนะครับในแบงก์ไทยที่มีการควบรวมกิจการกันไปหลายคนก็โอ้โหออกมาพร่ำบ่นถึงปัญหาแล้วก็กลายเป็นว่าแทนที่ซื้อกิจการกันไปแล้วจะได้ฐานลูกค้าเป็นหมดเลยกลายเป็นฐานลูกค้าเนี่ยหน่อยนะครับก็คือโอ้ซื้อไปแล้วแย่กว่าเดิมอีกไม่ใช้ละปิดบัญชีไปเลยละกันนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่แบงก์ไทยนะครับทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขาของแบงก์ครับการควบรวมกิจการกันมาแล้วทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรครับธุรกิจหลักของธนาคารก็คือการบริหารความเสี่ยงถูกไหมเขารับเงินฝากแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยแล้วเขาก็ไปหาปล่อยเงินกู้ประเมินลูกค้าว่าโอเคลูกค้าคนนี้เรารับได้หรือไม่ได้แล้วก็ปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยเท่านี้ถ้าสมมติลูกค้าไปกู้เงินมาเท่านี้แต่ว่าหนี้เสียไปเท่านี้ก็คือมีคนไม่จ่ายโอเคละอย่างน้อยก็ยังเหลือกำไรให้เรานี่คือธุรกิจของแบงก์แต่พอรวบรวมมาหลายๆกิจการแต่ละแบงก์ก็มีไครทีเรียความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันตอนนี้โอเครวมกันมามันเป็นยังไงตอนเนี้ยเรโชความเสี่ยงต่างๆก็เลยเปลี่ยนแล้วก็เพี้ยนกันไปหมดเลยนะครับคือ JP Morgan Chase โตไหมโตมากจากการทำ M&A แต่ว่ามีปัญหาตามมาไหมมหาศาลเหมือนกันซึ่ง CEO ณสมัยนั้นของ JP Morgan Chase นะครับก็คือ Bill Harrison ซึ่งจริงๆแล้ว CEO คนนี้นะครับก็เป็นคนที่โดดเด่นมากๆของ JP Morgan Chase ทำให้ JP Morgan Chase เติบโตมากมายเขาเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์นะครับในการควบรวมกิจการแล้วจริงๆมันก็ประสบความสำเร็จมากนะครับคือเราคงบอกไม่ได้ว่าเพราะการควบรวมกิจการของเขาเนี่ยที่มันมีปัญหาครุขระทำให้ JP Morgan Chase ไม่สำเร็จเราคงบอกไม่ได้เพราะถ้าตัดภาพมาในปัจจุบัน JP Morgan Chase ก็ใหญ่ขึ้นมาแบบที่สุดในโลกได้เนี่ยก็เพราะวิสัยทัศน์ของเขามีบทบาทสำคัญนะครับในการควบรวมกิจการแล้วก็เล็งในการควบรวมกิจการดีๆเข้ามาอยู่หลายครั้งโดยในสมัยของเขานั่นแหละที่มันมีชื่อ JP Morgan Chase ปรากฏออกมาเพราะตอนแรกธนาคารแห่งนี้คือ JP Morgan ได้ไปควบรวมกับธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นดีลที่ดูจะ impossible เลยไม่น่าจะสามารถเกิดขึ้นได้เพราะมันใหญ่เหมือนกันทั้งคู่ก็คือ JP Morgan กับ Chase Manhattan One last handshake. Thank you. Thank you. และ2เจ้านี้ควบรวมกันครับในสมัยของ Bill Harrison จึงกลายเป็น JP Morgan Chase อย่างไรก็ตามครับ Bill Harrison ที่เดินหน้าควบรวมกิจการมากมายในสมัยของเขาเนี่ยก็มีการตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุนกับพอร์ตโฟลิโอสินเชื่อบางตัวที่ส่งผลกระทบให้เกิดหนี้เสียแล้วก็ผลประกอบการก็ไม่ค่อยสู้ดีนักแต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ถือว่าเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องในวงการการเงินเลยว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งทีนี้ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ Jamie Dimonเขาเริ่มต้นอาชีพของเขาจากการเป็น Management Consultant นะครับหรือว่าที่ปรึกษาในเรื่องของงานบริหารอยู่ในบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังแห่งหนึ่งนั่นก็คือ BCG หรือว่า Boston Consulting Group นะครับหลังจากที่เรียนจบ MBA ที่ Harvard Business School เนี่ยเขาก็ไปได้งานที่ American Express ซึ่งในเวลานั้นเองครับเขาได้ทำงานตรงกับหัวหน้าของเขาที่มีชื่อว่า Sandy Bell สำหรับคนที่ไม่รู้จักชื่อนี้มาก่อนนะครับSandy Bell คือคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลทางการเงินครับและเป็นผู้ที่สร้างและพัฒนา City Group ให้กลายเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายหลังนะครับในปัจจุบันนี้เรารู้จักชื่อของ Sandy Bell ในฐานะคนที่สร้างอาณาจักรการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งผ่านการควบรวมกิจการแล้วก็เติบโตไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกด้วยการ M&A นี่แหละซึ่งตรงนี้คุณสังเกตใช่ไหมครับว่าJamie Dimonได้ความรู้มาจากใครดังนั้นถ้าน้องๆคนไหนที่ฟังอยู่นะครับบอกว่าแบบเรียนจบหางานแรกเนี่ยงานที่ดีที่สุดนะครับคำแนะนำส่วนตัวจากผมก็คือการเลือกหัวหน้าดีๆในงานแรกแล้วมันจะสั่งสอนอะไรคุณเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยเหมือนหัวหน้าคนแรกของผมก็เปลี่ยนชีวิตผมมาจนทุกวันนี้เช่นกันนะครับซึ่งJamie Dimonไม่ได้แค่เป็นลูกน้องของ Sandy Bell ใน American Express เท่านั้นนะครับแต่ว่าเขารักหัวหน้าคนนี้มากไม่ว่าเบลจะออกไปจาก American Express ไปทำงานที่บริษัทไหนสถาบันการเงินไหนJamie Dimonก็จะลาออกตามไปแล้วก็ตามไปทำงานที่ต่างๆด้วยนะครับYou could have gone to Goldman Sachs, which is a great firm. You chose to go work for Sandy Weil. Why did you do that? Sandy, he had a small brokerage firm he sold to American Express at the time. And, I found he was kind of down to earth. He had offered me to go to Shearson, their investment bank. I said no, because I'd offers from Goldman Sachs, Morgan Stanley, and Lehman. I said, I'd learn a lot more at these other places than at Shearson. They eventually called me up, kind of liked me. I was a Baker Scholar, which is important to him. And said, why don't you just come here and be my assistant? You'll learn a lot. I don't know what's going to happen. And so American Express,
ซึ่งก็เลยทำให้เขาผ่านงานหลายๆบริษัทนะครับเช่น Commercial Credit ซึ่งเขาอยู่ตรงนั้นจนไต่เต้ากลายเป็น President หรือว่าประธานของบริษัทเลยทีเดียวซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ย Sunnyvale เนี่ยเขาออกไปสร้าง City Group และในที่สุดก็ได้เชิญ Jamie Dimon ครับเข้ามาช่วยบริหารงานอยู่ที่ City Group จน Jamie Dimon เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็น COO หรือว่า Chief Operating Officer ที่ City Group ซึ่งก็ทำงานได้ดีนะครับทำงานมาเรื่อยๆจนเหตุการณ์แตกหักครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในปี 1998 ครับ City Group ประกาศไล่ Jamie Dimon ออกซึ่งคนที่ประกาศก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Sunnyvale นี่แหละถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลักๆแล้วนะครับเหตุผลที่ได้มีการเปิดเผยออกมาก็คือจากแนวทางการบริหารที่ไม่ตรงกัน You know, look, I worked for Sandy for 14 years. I didn't get along with him the last 5. I always thought it was going to get better. I obviously was wrong because I walked in one day and he fired me. And he thought he was ready to run the company, and he probably was. The only problem was I wasn't ready to retire. And, so we began to not cooperate, and that was not a good way to try and run a business. มีการคาดคะเนกันไปว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการของธนาคารและก็บริษัทต่างๆแต่เรื่องของเรื่องอยู่ตรงนี้ครับถึงแม้ว่าการไล่ออกครั้งนั้นจะเจ็บปวดแต่ว่าJamie Dimonเขาไม่ได้ยอมแพ้แค่ตรงนั้นครับเขายังคงมุ่งมั่นที่จะเดินต่อในเส้นทางสายอาชีพของเขาและพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนทั่วโลกเห็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้โลกจดจำเขาในฐานะผู้บริหารที่โดนธนาคารไล่ออกแต่การกู้ชื่อเสียงนั้นไม่ได้ทำได้โดยง่ายคนเดียวที่จะทำได้ก็คือเขานี่แหละซึ่งในเวลานั้นเองครับมีอยู่ธนาคารแห่งหนึ่งที่มีปัญหาขาดทุนกว่า$700 ล้านก็ต้องการผู้นำคนใหม่ที่จะมาผ่าตัดแล้วก็พลิกฟื้นองค์กรและคนที่เข้ามาเสนอตัวที่จะช่วยฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับJamie Dimonนี่แหละภายใต้การตัดสินใจของบอร์ดบริหารของแบงก์วันนะครับก็มองว่าโอเคละความผิดพลาดเนี่ยแต่ละคนมันผิดพลาดกันได้นะเหตุการณ์ต่างๆมันก็อาจจะเกิดจากดินฟ้าอากาศปัจจัยที่ไม่เป็นใจหลายๆอย่างไม่ได้หมายความว่าคนนี้ที่ถูกไล่ออกจากที่นู่นเท่ากับเขาเป็นคนไม่ดีหรือเขาไม่ได้มีความสามารถยิ่งกรณีนี้คือการมีความเห็นที่ไม่ตรงกันกับเบอร์หนึ่งเท่านั้นเองฉะนั้นแบงก์วันก็เลยบอกว่าเราลองดูนะครับก็คือเสี่ยงดวงกับ Jamie Dimon ดูปรากฏว่าภายใต้การบริหารของ Jamie Dimon นะครับทำให้แบงก์วันเนี่ยพลิกฟื้นจากขาดทุน$700 ล้านกลายมาเป็นบริษัทที่มีกำไรได้ปรากฏว่าสิ่งที่ Jamie Dimon ลงมาทำนะครับที่แบงก์วันเนี่ยคือการเข้าไปดูโอเปอเรชั่นทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ยิบนั่นก็คือธนาคารเนี่ยจะมีการขาดทุนได้หลักๆก็มีไม่กี่เรื่องหรอกก็คือมีต้นทุนทางการเงินที่สูงจนเกินไปเช่นแข่งขันกับแบงก์อื่นๆไม่ได้นะแบงก์อื่นเนี่ยดึงลูกค้าไปได้หมดเราก็ต้องทำไมครับให้ดอกเบี้ยเงินฝากสูงๆถูกไหมล่อใจลูกค้าให้เข้ามาต้นทุนของเราก็สูงขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อยกู้ไม่ได้เราเซ็กซี่ไม่เท่าแบงก์อื่นคนก็ไปหาแบงก์อื่นหมดเราอยากจะให้ลูกค้ามากู้ต้องทำไงก็ต้องลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงเห็นไหมครับกำไรบริษัทมันก็น้อยลงแล้วยิ่งที่สำคัญก็คือบริหารจัดการความเสี่ยงไม่ดีนั่นก็คือปล่อยกู้ง่ายอยากได้ลูกค้านี่ก็รีบๆปล่อยกู้ไปลูกค้าก็อยากได้เงินครับแต่ลูกค้าไม่อยากจ่ายเงินคืนก็เกิดหนี้เสียพอเกิดหนี้เสียขึ้นเยอะธนาคารแทนที่จะได้กำไรก็กลายเป็นขาดทุนลงมาจริงๆโมเดลธุรกิจของแบงก์ตรงไปตรงมาก็อย่างนี้นี่แหละครับฉะนั้นกลยุทธ์หลักๆที่Jamie Dimonทำตอนที่อยู่แบงก์วันตอนนั้นนะครับมีอยู่5อย่างด้วยกันผมว่าอันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากนะครับอันแรกก็คือ Jamie Dimon ตัดสินใจลดต้นทุนซึ่งไม่ใช่ลดต้นทุนเพื่อลดคุณภาพนะครับแต่ Jamie Dimon ตั้งข้อสังเกตว่าธนาคารหรือว่าบริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่พอใหญ่ขึ้นอายุยาวนานขึ้นก็จะประสบปัญหาที่คล้ายๆกันนั่นก็คือเริ่มมีการขยายคนเช่นแบงค์นี้อยากจะทำอะไรใหม่ก็จะขยายคนบริษัทนี้มีไอเดียอยากจะทำอันนี้เพิ่มก็ขยายคนที่ทำงานหน้าเดิมได้ดีสมมติลาออกหรือว่าเกษียณไปก็มีการรับคนเข้ามาใหม่แต่สมมุติว่าในแผนกหรือว่าฝ่ายนี้ที่ความสามารถในการทำกำไรไม่ได้เท่ากับในอดีตแล้วแต่ว่าไม่อยากจะแบบไล่คนออกไงเราก็ดูว่าเขาย้ายไปทำอะไรในบริษัทของเราได้บ้างล่ะสุดท้ายบริษัทก็จะบวมนะครับตัวบวมแล้วก็เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้หรือเอาง่ายๆก็คือพนักงานแต่ละคนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเคยมีเรื่องเล่าในตำราบริหารนะครับว่าหลายๆบริษัทเนี่ยไล่บริษัทออกครึ่งหนึ่งเชื่อไหมครับว่าผลประกอบการบริษัทกำไรคือยอดขายไม่ต่างจากเดิมเลยคำถามก็คือแล้วจ่ายเงินเดือนไปทำไมเรื่องนี้ไม่ใช่ทุกบริษัทนะครับแต่หลายๆบริษัทที่ไม่ได้มีการวางแผนจัดการทรัพยากรมาอย่างดีก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ฉะนั้นที่Jamie Dimonทำก็คือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับจำใจต้องเอาพนักงานบางคนออกจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องออกกันหมดเพราะว่าบริษัทมันขาดทุนไม่มีเงินจ่ายแล้วถูกไหมแล้วก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ครับเอามาใส่ในกระบวนการที่สามารถลดคนได้แต่ว่าทำงานได้มากขึ้นจากเทคโนโลยีอย่างที่2ครับที่ Jamie Dimon ทำก็คือการปรับปรุงแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพของสินทรัพย์ Jamie Dimon ลงไปดูรายละเอียดในทุกๆผลิตภัณฑ์ครับว่าความสามารถในการทำกำไรของมันยังดีอยู่ไหมสินทรัพย์ตัวนี้เรายังคงลงทุนกับมันหรือเปล่าใช่อยู่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้เรามีกำไรในอดีตแต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึง
ว่ามันจะทำให้เรากำไรในอนาคตกับการถ้าเรายังคงมันไว้อยู่มันอาจจะกลายเป็นภาระที่เราต้องเปิดแผนกนี้ทิ้งไว้แต่ไม่ค่อยได้กำไรลูกค้าไม่ค่อยมาเราไปโฟกัสในสิ่งที่มันทำกำไรได้ดีอันที่3ข้อนี้สำคัญมากนะครับคือJamie Dimonทำให้ข้อมูลทุกอย่างข้างในโปร่งใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาที่ต้องการกอบกู้ชื่อเสียงเนี่ยทุกการกระทำทุกตัวเลขถูกเปิดเผยอย่างโปร่งใสให้กับกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นไม่ใช่แค่นั้นนะครับกับพนักงานบริษัทเองก็ตามจนสามารถได้เห็นทุกอย่างอย่างโปร่งใสก็เรียกความเชื่อมั่นจากผู้ถือหุ้นนักลงทุนแล้วก็พนักงานมีขวัญและกำลังใจกลับมาได้อย่างที่4ครับคือการขยายธุรกิจโดยJamie Dimonเนี่ยหลังจากที่ตัดตัวทรัพย์สินหรือว่าสินค้าของตัวเองที่ไม่ได้สามารถทำกำไรหรือทำกำไรได้ไม่ดีแล้วออกไปเนี่ยก็ไปวิเคราะห์เพิ่มครับว่าแล้วอย่างนั้นเนี่ยในตลาดการเงินในปัจจุบันมีสินค้าอะไรที่กำลังเป็นที่ต้องการไหมหลายๆแบงก์ยังไม่เคยทำนะครับJamie Dimonส่งลงสู่ตลาดหลายๆผลิตภัณฑ์ครับมันได้รับความนิยมจากลูกค้ากลุ่มรุ่นใหม่เลยซึ่งตอนนั้นแบงก์ใหญ่ยังไม่มีใครขยับJamie Dimonเริ่มทำเป็นคนแรกๆเลยทำให้บริษัทมีรายได้เพิ่มเติมจากเดิมมาอย่างมหาศาลและเรื่องสุดท้ายเรื่องที่5ครับคือJamie Dimonพยายามสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ที่แข็งแรงโดยมีคีย์เวิร์ดสำคัญอยู่3อย่างด้วยกันครับนั่นก็คือ 1. รับผิดชอบJamie Dimonมองว่าทุกเรื่องต้องมีคนรับผิดชอบถ้าสมมติบางแผนกบางฝ่ายมันไม่มีคนรับผิดชอบเนี่ยทุกคนก็จะปล่อยเลื่อนลอยเช่นสมมติไม่มีใครต้องรับผิดชอบเลยว่าค่าเช่าที่แล้วก็ค่าไฟของ ATM เนี่ยมันกำไรหรือว่ามันขาดทุนเพราะคนที่ไปติดตั้งก็แค่บอกว่าไปกระจาย ATM ให้ได้หลายๆที่นะถูกไหมเพื่อให้ลูกค้าเรามีที่ถอนเงินลองนึกดูนะครับเขาก็จะแค่ไปตั้งเสร็จมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบอะไรของเขาไงเขาก็ทำหน้างานเขาต่อไปแต่ถ้าสมมติ ATM เนี่ยมีคนต้องรับผิดชอบก็คือคุณคือผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับกำไรและขาดทุนของ ATM พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จสมมติผมคือผู้รับผิดชอบคนนั้นเช่นเป็นHead Division ของ ATM เฮ้ยผมก็จะต้องเริ่มใส่ใจแล้วตายแล้วมีตรงไหนไหมที่เรากำลังจ่ายค่าเช่าที่แล้วเราได้กำไรจากค่าธรรมเนียม ATM ได้ไม่คุ้มทุนเราอาจจะต้องพิจารณาย้ายที่ไหมถอด ATM จากตรงนั้นดีกว่าเอาไปวางไว้ที่อื่นที่ค่าเช่าอาจจะถูกกว่าแต่ว่ามีโอกาสได้กำไรมากขึ้นเห็นไหมครับพอเราระบุว่าใครคือผู้รับผิดชอบในเรื่องอะไรเนี่ยองค์กรก็ทำงานอย่างแอคทีฟมากขึ้นอันที่2คือความซื่อสัตย์ครับวัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คือเราลงโทษให้เห็นหรือว่าเราให้รางวัลให้เห็นฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ซื่อสัตย์ทุจริตJamie Dimonเอาออกจริงๆไม่เลี้ยงไม่ให้โอกาสแสดงให้เห็นให้ทุกคนได้เห็นว่าที่นี่ไม่ต้อนรับคนไม่ซื่อสัตย์อีกต่อไปคนที่ซื่อสัตย์ดีJamie Dimonให้รางวัลให้ทุกคนเห็นเอาให้เห็นกันไปเลยว่าผมชอบแบบนี้และการทำงานเป็นทีมนี่แหละครับคือ3สิ่งที่Jamie Dimonทำจนแบงก์วันเนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจากความสำเร็จนี้นะครับก็เลยทำให้ธนาคารยักษ์ใหญ่ที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือ JP Morgan Chase เนี่ยที่กำลังมุ่งมั่นตั้งตาในการควบรวมกิจการเอาธนาคารเอาบริษัทดีๆเข้ามาอยู่กับตัวเองก็เลยตัดสินใจเข้ามาซื้อกิจการนะครับมาควบรวมกิจการกับแบงก์วันที่Jamie Dimonเป็น CEO อยู่แล้วหลังจากนั้นนะครับบิล แฮริสันก็หมดวาระลงจากตำแหน่งไปคนที่ทุกๆคนมองเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แหละจะต้องขึ้นมาบริหาร JP Morgan Chase ต่อในวันที่เรากำลังประสบปัญหาจากการควบรวมกิจการมาที่เยอะมากเลยคือข้อดีมีนะแต่ว่าข้อเสียปัญหาโอ้โหมหาศาลแล้วตอนนี้ปัญหามันก็กำลังคุกรุ่นขึ้นครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างเทคโนโลยีที่ไม่เข้ากันระบบหลังบ้านที่ไม่เหมือนกันสักอย่างเดียวความน่าเชื่อถือของลูกค้าที่กำลังลดหายไปไม่ใช่ว่าแบงก์ใหญ่ขึ้นแล้วลูกค้าเชื่อถือมากขึ้นนะครับกับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบงก์นี้มันเละเทะอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็เลยชี้มาเป็นเสียงเดียวกันว่าJamie Dimonนี่แหละน่าจะเป็นคนที่มาช่วยเราพลิกฟื้นวิกฤตตอนนี้ได้Jamie Dimon. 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 Jamie Dimon, the chairman and CEO of JP Morgan Chase & Company. ซึ่งสิ่งแรกที่Jamie Dimonเข้ามาทำนะครับคือการสร้างทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งซึ่งคุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นJamie Dimonเนี่ยเฮ้ยเหตุการณ์ประมาณนี้คุณจะเริ่มแก้ปัญหาจากตรงไหนคือปัญหามีหลายตรงถูกไหมแต่เริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มแก้ปัญหาจากอะไรJamie Dimonเชื่อไหมครับว่าเขาเริ่มต้นแก้ปัญหาจากอย่างแรกเลยก็คือสร้างทีมผู้บริหารใหม่คือเขามองปัญหาขาดเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือการควบรวมกิจการหลายๆบริษัทเข้ามาข้อดีเนี่ยมันมีแต่ข้อเสียก็คือระบบระเบียบวัฒนธรรมแนวทางการทำงานหลังบ้านที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดเนี่ยจะไปแก้มันต้องแก้ที่ต้นทางให้ถูกนั่นก็คือแก้ที่หัวถ้าเขาสามารถรวมกลุ่มก้อนผู้บริหารให้พูดเป็นภาษาเดียวกันได้เห็นเหมือนกันได้ direction ที่ออกไปเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็น consequence ที่ตามมาเองฉะนั้นเขาจึงบอกว่า priority อย่างแรกก็คือการสร้างทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งให้ได้เริ่มตั้งแต่การวางตัวไลน์อัพผู้บริหารนะครับพูดคุยวิสัยทัศน์พูดคุยสิ่งที่จะทำสิ่งที่เป็น mission vision statement ของธนาคารกับผู้บริหารแต่ละคนว่าใครมีความคิดเห็นยังไงโอเคละมีคนไปต่อมีคนไม่ไปต่อแต่หลังจากที่มุ่งมั่นทำสิ่งนี้เนี่ยJamie Dimonก็ได้ไลน์อัพของผู้บริหารที่พร้อมจะพาองค์กรไปสู่ยุคใหม่คราวนี้ทุกอย่างก็ง่ายแล้วครับ
เมื่อหัวทุกคนเข้าใจตรงกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดาวเหนือของบริษัทครับตอนที่ผมเรียนวิชา strategy execution จาก professor Bob Robert Simon เนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่ Harvard เขาก็ได้ยกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับว่าผู้บริหารที่ดีเนี่ยจะต้องสวม4หมวกให้ถูกต้องนั่นก็คือคุณต้องเป็นทั้ง leader ก็คือผู้นำที่สามารถทำให้คนทั้งองค์กรเนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะต้องหันหน้าไปทางไหนกำลังหลงทางอยู่เขาต้องรู้ว่าดาวเหนือไปทางไหนก็คือต้องรู้ว่าต้องหันหน้ามาทางนี้นะถ้าคุณกำลังทำงานอยู่ต่อให้ผมไม่ได้ไปอยู่ข้างๆคุณเนี่ยแต่คุณต้องรู้ว่าทางไหนคือทิศทางที่คุณต้องหันอย่างถูกต้องนี่คือสิ่งที่ leader ต้องทำเป็นอย่างแรกเลยครับและเจมี่ไดมอนด์เข้าใจเรื่องนี้ดีนี่คือหมวกแรกนะครับ leader หรือว่าผู้นำเจมี่ไดมอนด์สวมหมวกที่2อย่างถูกต้องนั่นก็คือการเป็น commander หรือว่าผู้สั่งการครับเขาลดความซับซ้อนขององค์กรจากที่แต่ก่อนเนี่ยคำสั่งอาจจะออกจากคนระดับนู้นทีนึงระดับนี้ทีนึงหัวพูดอย่างนึงเมเนเจอร์เข้าใจอีกอย่างนึงสั่งลูกน้องไปอีกแบบนึงยิ่งควบรวมมาหลายๆบริษัทมีเมเนเจอร์หลายคนต่างตีความลูกน้องทำงานทิศทางกระจัดกระจายเจมี่ไดมอนด์รวมศูนย์ครับเอาใหม่ลดความซับซ้อนลงรายละเอียดในทุกคำสั่งที่จะออกจากปากไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้จัดการต้องคมกริบนั่นคือถ้าออกมาจากห้องประชุม10คนเนี่ยถาม10คนต้องตอบได้เป็นเสียงเดียวกันว่าหัวหน้าจะเอาอะไรสิ่งนี้ทำให้ลดความซับซ้อนลดความงุนงงในองค์กรนะครับว่าโอเคทุกคนเข้าใจเป็นแบบเดียวกันหมดว่าจะทำอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องทั่วไปนะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่ทำองค์กรของตัวเองอยู่หรือว่าเคยอยู่ในองค์กรใหญ่ๆมาจะรู้ว่าโอ้โหเรื่องนี้ปวดหัวมากคือต่างคนต่างเข้าใจไปคนละอย่างทุกคนสมมุตินะครับถ้าไม่มีใครอู้เลยเนี่ยแต่ผลงานไม่เกิดส่วนใหญ่เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งทำอันนี้คนหนึ่งทำอันนู้นคนหนึ่งนึกว่าอันนี้สำคัญฉะนั้นนี่คือหมวกที่2ครับการเป็นคอมมานเดอร์เจมี่ไดมอนด์สวมหมวกที่3อย่างถูกต้องตามตำราของ Harvard เลยนะครับก็คือการเป็นบอสเมื่อกี้คอมมานเดอร์คือสั่งการบอสคือคนติดตามงานหลังจากที่ทุกคนได้รับคำสั่งและตัวชี้วัดอย่างคมกริบไปแล้วว่าคุณต้องทำอะไรผลงานที่ผมคาดหวังจากคุณคืออะไรต่อจากนั้นคือเรื่องของบอสครับการติดตามงานถ้าคุณทำได้เราให้รางวัลคุณทำได้อีกเราให้รางวัลอีกอย่างชัดเจนโจ่งแจ้งนี่คือนิสัยของเจมี่ไดมอนด์ที่มาตั้งแต่สมัยแบงก์วันแล้วนะครับว่าคุณต้องทำอะไรผลงานที่ผมคาดหวังจากคุณคืออะไรต่อจากนั้นคือเรื่องของบอสครับการติดตามงานถ้าคุณทำได้เราให้รางวัลคุณทำได้อีกเราให้รางวัลอีกอย่างชัดเจนโจ่งแจ้งนี่คือนิสัยของเจมี่ไดมอนด์ที่มาตั้งแต่สมัยแบงก์วันแล้วนะครับคนที่ทำไม่ได้เฮ้ยลงโทษสื่อสารกันใหม่เข้าใจกันใหม่ถ้ายังทำไม่ได้อีกก็ต้องลงโทษให้หนักขึ้นถ้ายังทำไม่ได้อีกเราจะได้หาคนที่เหมาะสมและทำได้ในเงินเดือนนี้มาทำแทนคุณทุกอย่างชัดเจนเคลียร์ไม่มีดราม่าเพราะทุกคนมองเข้ามาแล้วเห็นเหมือนกันหมดวัฒนธรรมองค์กรที่เราบอกว่าเกิดท็อกซิกเกิดจากไม่กี่อย่างหรอกครับคนไทยนิยมต้องชมในที่แจ้งและถ้าจะลงโทษจะดุด่าต้องทำในที่ลับซึ่งสิ่งนี้เป็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ดีของคนไทยนะครับแต่ว่าใช้ในการบริหารองค์กรไม่ได้คำถามคือเพราะอะไรสมมติผมมีเค้กอยู่1ก้อนนะครับผมหั่น8ชิ้นแบ่งพนักงาน8คนดูเหมือนจะยุติธรรมไหมครับเหมือนจะยุติธรรมนะแต่ถ้า7คนคือคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มี1คนที่อู้ตลอดแล้วเพื่อนๆทุกคนก็เห็นว่าไอ้นี่อู้ตลอดแล้วหัวหน้าก็ยังไปให้รางวัลเขาเท่ากับทุกคนที่ทำงานอย่างตั้งใจหัวหน้าคนนี้แฟร์ไหมครับไม่แฟร์เลยฉะนั้นถ้าสมมติมี1ใน7คนที่ตั้งใจทำงานบอกว่าหัวหน้าไม่แฟร์เลยองค์กรนี้ไม่แฟร์เลยคุณจะมองว่าเขาท็อกซิกหรือเปล่าครับนี่แหละครับคือที่มาว่าเจมี่ไดมอนด์บอกไม่ได้ทุกอย่างมันต้องโปร่งใสจะลงโทษคนลงโทษให้เห็นถ้าคุณบอกว่าโอเคแหละหยวนๆหน่อยครั้งแรกใจดีหน่อยเตือนในที่ลับให้เขาปรับปรุงอันนี้ทำได้ครับถ้าเขายังทำผิดอีกแล้วมันเป็นความผิดที่เห็นชัดแจ้งมีการลงโทษอย่างชัดเจนหลายๆบริษัทแต่ก่อนตอนผมไปทำงานในองค์กรใหญ่ผมเคยสงสัยนะครับว่าพนักงานคนนี้ถูกลงโทษถูกพักงานถูกทันบนทำไม HR ต้องประกาศด้วยนะแบบจะเอามาประจานทำไมผมเข้าใจเลยครับเพราะว่าถ้าผมเป็นคนที่ทำงานอยู่กับเขาแล้วผมแบบทำงานเหนื่อยแทบตายได้เงินเดือนน้อยกว่าคนนี้ด้วยแล้วคนนี้ก็เอาแต่ประจบเจ้านายทำอะไรไม่เป็นเลยผลงานอะไรที่ไม่ดีโยนมาให้ผมซะอีกแบบนี้ครับแล้วผมไม่เห็นเจ้านายลงโทษเขาเจ้านายอาจจะลงโทษแต่ผมไม่รู้ผมก็จะรู้สึกไม่ดีกับองค์กรนี้ไปในที่สุดนี่แหละครับคือสิ่งที่เจมี่ไดมอนด์ไม่ปล่อยให้เกิดดังนั้นเจมี่ไดมอนด์สวมหมวกใบที่3ตามตำราของ Harvard ก็คือการเป็นบอสได้อย่างดีมากๆคนที่ทำดีให้รางวัลให้เห็นคนที่ทำผิดลงโทษให้เห็นวัฒนธรรมองค์กรมันก็จะเกิดขึ้นจากสิ่งนี้และอันสุดท้ายครับก็คือโค้ชเป็นหมวกใบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือถ้าทั้งองค์กรมีคุณเก่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีทางที่องค์กรมันจะโตได้อย่าเป็นองค์กรที่มี1หัวแต่มี100มือคุณจงเป็นองค์กรที่โอเคแหละคุณเป็นหัวสูงสุดได้แต่จงเป็นองค์กรที่มีหลายหัวและมีหลายมือเพราะถ้าคุณเป็นองค์กรที่มี1หัวมี100มือแปลว่าคอขวดในการคิดในการหารายได้ในการสร้างบริษัทแห่งนี้จะมีแค่คุณมี1หัวและคุณจ้างคนมาเป็น100มือคำถามก็คือจะทำให้คนอื่นๆคิดเองได้เป็นปัญหาพนักงานคิดเองไม่เป็นต้องแก้ยังไงคำตอบก็คือโคชชิ่งแต่โคชชิ่งไม่ใช่แค่แบบโค้ชไปเฉยๆโค้ชไปวันๆนะครับคุณก็ต้องโค้ชให้เป็นการโค้ชให้เป็นก็คือการตั้งคำถามที่ถูกต้องเมื่อเกิดปัญหามาไม่ใช่บอกโซลูชันในวิธีการแก้ให้เขาถ้าเป็นพี่จะแก้อย่างนี้แบบนี้เขาจะไม่มีวันที่จะคิดเองได้แต่การโค้ชคือการให้โอกาสเขาได้ลองคิดแล้วคุณตบเขาให้เข้าที่เข้าทาง
เช่นลูกน้องคุณมาบอกว่าเฮ้ยเจอปัญหาเรื่องนี้สิ่งที่คุณต้องทำถ้ามันด่วนมันเออร์เจนต์มากโอเคต้องแก้ปัญหาดับไฟก่อนอันนั้นเข้าใจแต่ถ้าสมมุติว่าพอมีเวลาสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการโคชชิ่งให้เขาคิดเองได้เป็นเช่นโอเคตอนนี้เรามีตัวเลือกอะไรบ้างถ้าเขามาพร้อมกับ0ตัวเลือกให้เขากลับไปทำใหม่ถ้าเขามาพร้อมกับ3ตัวเลือกถามเขาต่อว่าแต่ละตัวเลือกมีข้อดีข้อเสียอะไรความคิดเห็นส่วนตัวของคุณคิดว่าน่าจะทำยังไงและคุณคิดว่าถ้าเป็นผมจะตัดสินใจยังไงเพราะอะไรการที่คุณฝึกทำสิ่งนี้บ่อยๆจะทำให้คุณบริหารองค์กรของคุณให้กลายเป็นองค์กรที่ไม่ได้มี1หัวแต่100มือแต่เป็นองค์กรที่มีหลายหัวและหลายมือได้ฉะนั้นจากปัญหาทั้งหมดครับจะมีไดมอนด์เริ่มต้นจากการแก้ที่หัวคือเซตอัพทีมผู้บริหารใหม่ให้ทุกคนเห็นไปในภาพเดียวกันเสร็จแล้วเริ่มลงรายละเอียดด้วยตัวเองผู้นำที่ดีคือผู้นำที่เข้าใจในทุกๆผลิตภัณฑ์รู้ดีเท่ากับคนหน้างานซึ่งจะทำอย่างนั้นได้ต้องเป็นยังไงครับก็ต้องลงไปหน้างานให้เป็นไม่ใช่แค่บริหารอยู่บนหอคอยเจมี่ไดมอนด์เข้าใจผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ JP Morgan Chase ว่าตอนนี้อะไรดีอะไรไม่ดีจึงสามารถที่จะสั่งการออกมาเป็นคอมมานเดอร์ได้ว่าอะไรต้องทำและอะไรต้องเลิกทำแล้วก็สามารถที่จะวัดผลได้ว่าใครทำใครไม่ทำใครทำดีใครทำไม่ดีเจมี่ไดมอนด์ค่อยๆเริ่มจากตัวผลิตภัณฑ์ของแบงค์ที่ปรับไลน์อัพใหม่แล้วก็เริ่มพัฒนาระบบต่างๆให้มันซีมเลสแล้วก็เข้ากันได้มาทีละสเต็ปครับสเต็ปเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำโดยมีกลยุทธ์เลยคืออาจารย์ของผมชอบพูดและผมชอบคำนี้มากๆนะครับทุกธุรกิจจำเป็นต้องตัดสินใจและเดินอย่างมีกลยุทธ์ถ้าคุณไม่มีกลยุทธ์เนี่ยแปลว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ไฟไหม้เสียงดังที่สุดคุณจะเลือกสิ่งนั้นมาเป็นกลยุทธ์อันดับหนึ่งซึ่งนั่นไม่ทำให้องค์กรคุณโตเป็นในทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนเจมี่ไดมอนด์เริ่มต้นจากการเซตที่หัวหัน direction ไปให้ตรงรู้ว่าดาวเหนืออยู่ตรงไหนลงรายละเอียดในทุกๆผลิตภัณฑ์ทุกๆ operation จนรู้ว่าปัญหามีอะไรบ้างอะไรดีอะไรไม่ดีเจมี่ไดมอนด์สั่งเข้าไปใหม่เป็น commander บอกว่าต้องทำอะไรนายต้องทำอะไรนายต้องทำอะไรเจมี่ไดมอนด์วัดผลอย่างเป็นระบบอะไรก็ตามที่ระบบยังไม่ดีพอเจมี่ไดมอนด์เริ่มพัฒนาระบบเข้ามาอินทิเกรตระบบให้เข้ากันจากที่องค์กรเคยยุ่งเหยิงความยุ่งเหยิงนั้นเริ่มลดน้อยลงเมื่อบริษัทเริ่มนิ่งอยู่ตัวมากขึ้นเจมี่ไดมอนด์เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงกระบวนการให้ดียิ่งขึ้นบริษัทก็สามารถที่จะลดต้นทุนลงไปได้มากขึ้นลดต้นทุนมากขึ้นบริษัทก็มีกำไรมากขึ้นมีกำไรมากขึ้นบริษัทก็เลยสามารถเลือกลงทุนในที่ต่างๆที่ใหม่ๆได้มากขึ้นสุดท้าย JP Morgan Chase ก็ขยับขยายการลงทุนไปยังตลาดเอเชียไปยังตลาดที่ประเทศอื่นๆที่ไม่เคยไปมาก่อนทำให้ผลลัพธ์เป็นยังไงใช่ไหมครับคำตอบคือยอดเยี่ยมรายได้เพิ่มขึ้นจาก 67,000 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลานั้นนะครับกลายเป็น 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจาก 3,500 ล้านดอลลาร์กลายเป็น 37,000 ล้านดอลลาร์และราคาหุ้นก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับจาก38ดอลลาร์ต่อหุ้นกลายมาเป็น138ดอลลาร์นี่คือผลงานของ CEO ที่เข้ามาพลิกฟื้นจากบริษัทที่กำลังมีหายนะให้กลายเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างแข็งแรงและมั่นคงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งได้But don't pander to the bullshit that you hear from people all the time. Get up every day, do the best you can, tell the truth, fight every day. I put the jersey on a JP Morgan every single day, and you know, if we make a mistake, we should admit it. และนี่คือเอพิโซดแรกของ The Amazing CEO นะครับผมตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะยกบทเรียนเต็มๆจากห้องเรียนธุรกิจเอาแบบไม่ตัดทอนเลยเอามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์นี้ฉะนั้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับและผมเองได้เรียนรู้หลายอย่างมากๆถ้าคุณชอบแนวทางนี้ชอบพอดแคสต์นี้ซึ่งแน่นอนมันแลกมากับเวลาที่ผมต้องเตรียมตัวเพิ่มขึ้นเยอะมากๆกว่าจะมาเป็นเนื้อหาในวันนี้ได้นะครับนี่คือเนื้อหาและเปเปอร์ต่างๆที่พวกเราต้องเตรียมและทำกันบ้านกันมาอย่างเช่นเปเปอร์ตัวนี้นะครับจาก Harvard Business School ก็คือBrand Portfolio Strategy ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เกิดการรวมกิจการแล้วก็มีสินค้าในผลิตภัณฑ์หลายๆแบรนด์เนี่ยต้องจัดสรรจัดทำยังไงบ้างซึ่งทั้งหมดนี้ถูกย่อยมาเป็นเนื้อหาให้พวกคุณฟังในวันนี้ผมทำการบ้านหนักเหมือนกันสอน XMBA ในแต่ละครั้งเลยฉะนั้นถ้าคุณชอบรายการนี้ชอบสไตล์แบบนี้นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันนิดนึงให้พวกเราได้รู้ว่านี่คือรายการที่คุณชอบเราจะได้ทำออกมาอีกอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนอยากให้เพิ่มเรื่องอะไรลดทอนตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมอยากจะทำรายการนี้ให้มีประโยชน์กับทุกคนจริงๆและสำหรับใครที่เพิ่งได้มาฟังกันเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะยกห้องเรียน MBA มาทำเป็นพอดแคสต์ให้คุณได้ฟังแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในท็อปคอมเมนต์ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามและเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกครับแค่คุณกดไลค์พอดแคสต์นี้นะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยถ้าคุณชอบอยากเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
แชร์ไปในหน้าโซเชียลของคุณและผมเชื่อว่าคนที่ได้มาเห็นคนที่ได้มาเรียนรู้ความรู้ดีๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าอย่าลืมติดตาม The Amazing CEO กับผมนพพงศ์สรไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้ล่ะโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลกคนลากับคนอนุมัติใช้งานบนไลน์ได้เลยพนักงานก็เช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์แล้วภายในวันนี้ลาเนี่ยยังมีวันนี้มาด้วยนะครับบันทึกเวลาเข้าออกงานผ่านโลเคชั่นตัวต้องอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่สาขาเท่านั้นถึงจะลงเวลาได้วันไหน work from home ก็เปิดโหมด work from home ได้คนที่เป็นหัวหน้าหรือว่า HR ก็สามารถดึงรีพอร์ตได้ง่ายๆจะเอาไปคีย์เงินเดือนจ่าย OT คีย์โบนัสก็ทำได้ง่ายๆแล้วก็ยังมีแจ้งเตือนว่าวันนี้ใครมาวันนี้ใครลาได้แบบเรียลไทม์ทุกวันผ่านไลน์กรุ๊ปครับบริษัทไหนที่อยากเอาไปใช้โค้ดชื่อผม NOP รับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรีในเดือนแรกพร้อมกับพิเศษสุดๆใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service ไปเลยครับและใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้อันนี้จอยฟรีนะครับเป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถามแล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลยก็เข้ามาจอยกันได้นะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ท็อปคอมเมนต์